วันนี้ก็ไป Maryland Live Casino แทนที่จะไป MGM นะครับเพราะว่ามีโปรโมชั่น High Hand จะจ่าย 1,000 เหรียญนะครับทุกๆ30 นาทีแล้วก็ถ้าเป็น Royal Flush เขาจะ reset นะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่โหดมากก็พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็รถไม่ติดครับก็เลยว่าจะไปตรงนั้นไปแล้วครับสวัสดีครับที่ Maryland Live วันนี้นะครับก็บางแฮนด์ผมก็อัดไว้ได้บางแฮนด์ก็อัดไว้ไม่ได้นะครับยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าก่อนแล้วกันครับแฮนด์แรกนะครับผมมีเอสกับ8คลับนะครับก็ Standard Bet ไปที่20นะครับก็มีคนหนึ่งคอมานะครับเป็นฝรั่งครับเด็กประมาณอายุ20น่าจะอายุ20ต้นๆนะครับใส่แว่นตากันแดดก็น่าจะเล่นเป็นพอสมควรนะครับคอมา20ที่เหลือโฟหมดนะครับฟลัปมาคิงแจ็ค3นะครับ2คลับผมเบ็ด45เขาคอเทิร์นมาเป็นแบล็งค์การ์ดนะครับเป็น6 space ผมเบ็ด120นะครับแล้วเขาก็โฟไปส่วนมาแฮนด์ต่อมานะครับผมมีควีนกับ9 space นะครับ under the gun คอ5 บาทนะครับผมก็คอด้วยที่เหลือคอมาอีกประมาณ3คนนะครับแล้วก็ big buy check ก็เป็น6คนไปที่ฟลัปนี้นะครับฟลัปมาเป็นควีน4 2นะครับมีควีนเป็นควีนคลับแล้วก็เป็น2คลับนะครับส่วน4เป็น4หัวใจนะครับบิ๊กบายเบ็ดออกมา15แล้วก็early position นะครับคอมาส่วนผมเนี่ยผมคิดว่าคนใดคนหนึ่งในนี้น่าจะมีควีนแล้วก็มีคนใดคนหนึ่งในนี้น่าจะมี draw นะครับผมก็เลสไปที่50แต่มีคนที่อยู่ทางซ้ายของผมนะครับก็คือคนที่อยู่ตรงไฮแจ็คนะครับเขาคอมาด้วย50นะครับคนนี้เป็นคน
พื้นที่ของแมริแลนด์นะครับผมเคยเล่นกับเขาแล้วตอนนี้เขาเล่นเป็นซิมไมโปรอยู่นะครับก็คือทำอาชีพผสมกับเล่นโป๊กเกอร์ไปด้วยนะครับก็เจอเขาค่อนข้างบ่อยพอสมควรเขาค่อนข้างเล่นไทท์นะครับพอเขาคอมาผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าแฮนด์ของผมนี่ตอนนี้ไม่น่าจะดีแล้วนะครับก็โฟมาจนถึงบิ๊กไบคอนะครับแล้วก็คนที่อยู่ early position ก็คอมาด้วยเทิร์นมาเป็น10 space นะครับ Big Buy เช็ค early position เช็คผมตัดสินใจเบ็ดตรงนี้130นะครับเอ่อคนที่อยู่ตรงไฮแจ็คที่ผมบอกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนไทยนะครับเขาก็โฟซึ่งผมค่อนข้างแฮปปี้นะครับตอนที่เขาโฟบิ๊กไบคอมานะครับแล้วก็early position 4นะครับตอนที่ Big Buy Call ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าผมแพ้แล้วนะครับตอนนี้คิดว่าไพ่เขาน่าจะดีกว่าผมนะครับ River มาเป็น Ace Club นะครับเขาเช็คผมตัดสินใจที่จะไม่บลัฟตรง River นี้นะครับผมเช็คซึ่ง Ace ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีพอสมควรที่ผมจะบลัฟได้นะครับผมเช็คแบ็คเขาก็มีควีนกับ2เขาฟลับ2แพร์นะครับซึ่งผมรู้สึกค่อนข้างจะเสียดายที่ตัวเองไม่ได้บลัฟ River นะครับถ้าเกิดว่าผมบลัฟไปเบ็ดสักประมาณ350เขาน่าจะโฟนะครับเขาเหลืออยู่สแต็กอยู่ประมาณ600-700นะครับก็เสียดายนิดหน่อยครับผมมาถึงแฮนด์ต่อมานะครับผมมีคู่9นะครับอยู่ที่ Under the Gun ผมเบ็ดไปที่15นะครับ Early Position Call แล้วก็ Middle Position Call นะครับ Early Position ก็คือน้องฝรั่งนะครับส่วน Middle Position นะครับ Middle Position เป็นเหมือนกับผมคิดว่าเขาเหมือนกับเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบมานะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวเองว่างก็เลยมาเล่นโป๊กเกอร์นะครับอยู่เป็นคนเอเชียอายุอยู่ที่ประมาณ25ประมาณนี้นะครับ25-26ผมคิดว่าไฮแจ็คคอนะครับคัตออฟนี่เป็นโป๊กเกอร์โปรนะครับก็เล่นกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับเขาเลสมาที่95ที่เหลือโฟมาถึงผมนะครับผมคอด้วยคู่9นะครับ Early Position 4 Middle Position Call แล้วก็ Hijack 4นะครับก็เป็น 3 way ไปที่ Flop นะครับ Flop มาเป็น9 Diamond 8 Diamond แล้วก็3 Diamond นะครับผม Flop Top Set นะครับก็ผมเบ็ดออกไปที่220นะครับก็มีหลายๆเหตุผลที่ควรจะเบ็ดนะครับเพราะว่าทำให้แฮนด์ที่เป็นพวก Ace King ที่มีเป็น Ace Diamond หรือว่า King Diamond นะครับก็เขาจะไม่ได้ฟรีคาร์ดนะครับแล้วก็แฮนด์อย่างเช่นพวก Overpair คู่ Ace คู่ King คู่ Queen หรือว่าพวกคู่แจ็คที่อาจจะมีไดมอนด์นะครับก็อาจจะต้องคออยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่าสถานการณ์นี้ผมเบ็ดออกไปน่าจะเป็นออปชันที่ดีที่สุดนะครับหลังจากผมเบ็ดออกไป220นะครับ middle position นะครับก็ที่บอกว่าเป็นคนเอเชียนะครับก็คอ220มานะครับ snap call ส่วน original laser นะครับที่เป็น broker pro นะครับก็โฟไปเทิร์นมานะครับเป็น4 space ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีนะครับสแต็กของผมมีอยู่ประมาณ735นะครับในสแต็กของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเบ็ดประมาณ300หรือว่า350เนี่ยครับผมคิดว่ามันก็เป็นจำนวนที่น้อยไปนะครับอาจจะทำให้พวกแฮนด์ที่เป็น Ace King Diamond Call มาได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมชัฟ all in ตรงนี้700มันก็ดูเหมือนกับจะเยอะไปนะครับอาจจะทำให้แฮนด์พวกนั้นโฟได้นะครับซึ่งผมเป็นสถานการณ์ที่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับผมก็แท้งคิดอยู่ตอนนี้มันเป็นปัญหาของstack size ของผมแล้วก็ของคนเอเชียที่ผมเล่นด้วยอยู่นะครับมี stack cover ผมซึ่งสิ่งที่ผมต้องการก็คือ
เอาสแต็กของผมทั้งหมดเข้าไปในพอร์ตนี้นะครับผมก็คิดจนผมคิดว่าผมจะเสี่ยงโดยการที่เช็คนะครับแฮนด์พวกคู่แจ็คขึ้นไปที่มีไดมอนด์นะครับน่าจะเบ็ดหรือว่าแฮนด์ที่ดีกว่านั้นนะครับเช่นคู่ควีนคู่คิงคู่เอสก็น่าจะเป็นคนที่ช็อปออลอินใส่ผมเหมือนกันนะครับผมก็ตัดสินใจเช็คนะครับ middle position เขาก็รีบ snap all in เลยนะครับผมก็ snap call river มาเป็น7หัวใจนะครับ middle position โชว์คู่8นะครับผมก็โชว์ top set คู่9นะครับก็ชนะพอร์ตนี้นะครับ Heads up. Jess. All in. In a ball. Total players playing on table 23. You're now serving walking to the center TNT, serving walking table 28. Oh my God. 9, 7, 9. Oh my God. มาดูแฮนด์ต่อมานะครับ under the gun ริม5บาทนะครับ early position ก็ริม5บาทด้วยนะครับมาถึงผมนะครับผมเบ็ด30ด้วยคู่เอทนะครับ middle position call นะครับ under the gun 4แล้วก็ early position call มานะครับ flop มานะครับเป็น queen 5 7 rainbow นะครับ early position bet ออกมานะครับ75ผมก็คิดว่าเขาน่าจะมี queen นะครับผมก็ตัดสินใจแค่ call เฉยๆ middle position 4 turn มาเป็น9นะครับเขาเช็คนะครับคนที่อยู่ตรง early position นะครับเป็นคนพื้นที่นะครับแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนมีอายุนะครับอยู่อายุน่าจะแบบเกษียณแล้วนะครับอายุน่าจะเกิน60ขึ้นไปเขาเช็คผมก็ตัดสินใจเบ็ด125เขาคอนะครับพอเขาคอตรงนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะมีควีน river มาเป็น7นะครับเขาเช็คผมก็ตัดสินใจ value bet ไปที่260นะครับเขา snap call นะครับผมโชว์คู่เอทนะครับเขาโชว์คู่ king นะครับผมชนะ minimumพอร์ตนี้นะครับเพราะว่าเขายังเหลือ stack อีกประมาณ800นะครับถ้าเกิดเขา raise pre-flop กลับมานะครับผมสามารถที่จะ re-raise แล้วก็เราอาจจะ all in pre-flop ได้นะครับซึ่งผมจะได้ค่อนข้างเยอะกว่านี้มากพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผม raise ตรง flop ผมก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับก็เป็นอะไรที่แปลกๆดีครับจากวิธีการเล่นของเขาทำให้เขาเสีย minimum นะครับมาถึงแฮนด์ต่อมานะครับผมมี king กับ10 offsuit นะครับก็มี early position call นะครับ middle position call ส่วนผมตัดสินใจ call ตรง cut off นะครับที่เหลือ fold มาถึง big buy check ก็เป็น4คนไปที่ flop นะครับ flop มา king 9 5นะครับเช็คมาถึง middle position bet 20นะครับผมตัดสินใจ call ที่เหลือก็ fold หมดนะครับเทิร์นมาเป็น10หัวใจนะครับ middle position bet ออกมา70นะครับผมตัดสินใจ raise ไปที่155
เขาคอนะครับพอเขาคอเนี่ยผมคิดว่าเขามี King Queen หรือว่า King Jack ในมือนะครับถ้าเกิดว่า River มาเป็นอะไรที่ Connect กับไพ่เขานะครับเช่นQueen หรือ Jack เนี่ยครับผมก็จะหยุด River มาเป็น6นะครับเขาเช็คผมก็ value bet นะครับ260เขาโฟลก็ได้พอร์ตนี้ครับส่วนมาแฮนด์นี้นะครับเป็นแฮนด์สุดท้ายนะครับซึ่งมีความน่าสนใจพอสมควรนะครับก็ Under the Gun นะครับก็คือคนที่เพิ่งมานั่งใหม่นะครับเพิ่ง buy in เข้ามาประมาณ600เหรียญนะครับเขาเบ็ดไปที่15นะครับ middle position call นะครับ hijack call แล้วก็ผมอยู่ตรงที่เหลือ4ผมอยู่ตรง big buy นะครับผมก็มี8กับ3 diamond นะครับบางครั้งผมก็4บางครั้งผมก็เล่นนะครับผมตัดสินใจที่จะคอไปด้วยพอร์ตออนนะครับก็มาดูฟลับครับฟลับมาเป็น8 space นะครับ Ace Diamond แล้วก็ King Diamond นะครับผมเช็ค Under the Gun bet 25ที่เหลือ4หมดมาถึงผมนะครับผมคอ25นะครับเทิร์นมาเป็น3หัวใจนะครับตอนนี้เรามี2คู่แล้วก็มี Flush Draw ด้วยนะครับผมตัดสินใจเช็คเหมือนเดิมนะครับคิดว่าจะเช็คเรสถ้าเกิดเขาเบ็ดมานะครับเขาเบ็ดมา70ผมก็เช็คเรสไปที่155นะครับเขาคอในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมมี best hand หรือเปล่านะครับก็หวังว่า River จะมาเป็น Diamond หรือ3หรือ8นะครับ River มาเป็น6หัวใจนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าผมควรจะทำยังไงดีผมก็แทงสักพักหนึ่งนะครับคิดว่าผมควรจะเบ็ดหรือผมควรจะทำยังไงดีนะครับผมคิดว่าถ้าเขามี Ace King นะครับถ้าผมเช็คแล้วเขาเบ็ดมาในจำนวนมากๆอย่างเช่น250ขึ้นไปถึง300กว่าๆนะครับผมอาจจะต้องคอโดยที่ผมไม่รู้ว่าแฮนด์ของผมมี best hand หรือเปล่านะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเบ็ดออกไป175นะครับบางคนเขาจะเรียกว่า blocking bet นะครับก็คือเบ็ดกึ่งว่าถ้าเกิดว่าผมเบ็ดจำนวนกลางๆถ้าแฮนด์เขามีกลางๆเนี่ยเขาก็อาจจะแค่คอเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าแฮนด์เขาดีมากๆเขาเรสมาเราก็แค่โฟลไปนะครับผมตัดสินใจเบ็ด175เขา snap call นะครับผมบอกว่าผมมี2คู่เขาโชว์ Ace King นะครับซึ่งแฮนด์นี้จริงๆแล้วผมไม่ควรจะต้องเล่นตั้งแต่ที่ผมมี8กับ3 Diamond นะครับผมว่ามันเป็นแฮนด์ที่ไม่ดี 175. Two pair Oh. ก็จำไว้เป็นบทเรียนในการที่จะเลือกเล่นไพ่ preflop ยังไงก็วันนี้ result ของผมค่อนข้างดีนะครับถึงจะมีแฮนด์ที่ผิดพลาดบ้างแต่ก็ทุกอย่างยังโอเคเหมือนเดิมนะครับก็กลับบ้านบวกประมาณ1,700 นิดๆนะครับก็แฮปปี้กับ result เหมือนเดิมครับวันที่4มิถุนายนนี้นะครับผมก็มีโปรแกรมที่จะไปที่เวกัสนะครับพอดีจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์เล็กๆนะครับของ WSOP นะครับหรือว่า World Series of Poker นะครับก็เลยจะเอาของในกระเป๋าออกมาลองลื้อดูนะครับเพราะว่าจะต้องจัดกระเป๋าไปที่เวกัสอยู่ดีก็เลยถือโอกาสจะถ่ายเก็บไว้นะครับว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าผมบ้างก็ลองมาดูครับอย่างแรกนะครับก็คือหูฟังนะครับก็มีความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็ใช้บางครั้งผมก็ไม่ใช้นะครับก็เอาไว้ฟังเพลงหรือว่าเอาไว้ดูคลิปอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าเกมมันสโลว์มากๆนะครับหรือว่าเอาไว้สำหรับเวลาที่เราไม่อยากจะให้คนข้างๆคุยกับเรานะครับแล้วก็เอาหูฟังใส่แต่ก็ไม่ต้องเปิดเพลงนะครับซึ่งผมก็ทำบ้างนะครับในบางครั้งปากกาก็เป็นปกตินะครับก็มีมาเป็น
power bank นะครับ power bank นี่สำคัญมากๆนะครับผมนี่โทรศัพท์ผมแบตหมดไม่ได้นะครับเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากก็ต้องทำให้โทรศัพท์มีแบตอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนต่อมานะครับก็เป็นบุหรี่ครับบุหรี่นี่ผมคิดว่า มันมีความสำคัญค่อนข้างมากเหมือนกันครับเพราะว่าผมต้องใช้มันเวลาที่เครียดนะครับโดนแบดบีทหรือว่าโดนซักเอาท์ที่แพงๆหรือว่าที่เราเล่นไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะออกมาสูบบุหรี่แต่ว่าซองหนึ่งผมอยู่ได้เป็นเดือนนะครับหรือว่าบางทีก็2 เดือนนะครับไม่ค่อยดูดมากครับพยายามเลิกบุหรี่นี่ติดแล้วเลิกยากมากนะครับถ้าใครยังไม่ติดบุหรี่ก็อย่าไปติดมันแล้วนะครับผมเลิกมานี่จะ10 ปีแล้วครับติดมาทั้งหมดประมาณ15-16 ปีครับผมก็จริงๆแล้วถ้าบุหรี่ไม่ได้ทำลายร่างกายนะครับผมก็ไม่ได้อยากที่จะเลิกบุหรี่นะครับผมชอบนะครับอันต่อมาเป็นโมเมนต์เลนส์ครับผมอันนี้ผมเอาไว้ถ่ายใส่กับโทรศัพท์ iPhone นะครับมันก็จะทำให้ภาพชัดแล้วก็เลนส์มันจะกว้างขึ้นนะครับผมว่ามันเจ๋งดีก็อันต่อมาครับแว่นเป็นแว่นตากันแดดนี่ถ้าเล่นที่ MGM ผมก็จะใส่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่ Maryland Live ก็ไม่ใส่เพราะว่าที่ MGM นี่จะไฟจะค่อนข้างสว่างนะครับยาหยอดตาอันนี้สำคัญมากนะครับผมจะค่อนข้างตาแห้งก็ต้องหยอดตาอยู่บ่อยๆนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์นี่ก็ปกตินะครับอย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไม่ให้ทำให้โทรศัพท์แบตหมดนะครับแล้วก็น้ำนี่คือผมขอเขามานะครับก็พยายามบางทีก็ตุนไว้นะครับแล้วก็บางทีก็กลับบ้านก่อนก็เลยจะมีน้ำอยู่ในกระเป๋าบ้างครับแต่ถ้าเป็น Maryland Live นี่เอาน้ำเข้าไม่ได้นะครับถ้าเป็น MGM นี่เขาจะไม่ค่อยตรวจข้างในกระเป๋ามากเท่าไหร่นะครับก็นี่ก็เป็นของโดยรวมนะครับในกระเป๋าผมของทุกอย่างในกระเป๋าผมที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ขาดได้อย่างเดียวจริงๆก็คือไอตัวโมเมนต์เลนส์เนี่ยครับที่เหลือก็คือขาดไม่ได้ครับสำคัญต่อชีวิตก่อนที่จะไปวันนี้นะครับผมก็ฝากไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอด้วยนะครับถ้าเกิดชอบแล้วก็อย่าลืม subscribe channel ของผมด้วยในทริปเวกัสครั้งนี้นะครับคือวันที่4 มิถุนายนนะครับผมก็จะมีกล้องใหม่ไปลองนะครับชื่อว่า Black Magic ก็คือกล้องที่ถ่าย unpack กระเป๋าของผมอันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆจากเวกัสนะครับสุดท้ายนี้ก็จะเป็นแฮนด์ที่ผมเล่นเป็นแฮนด์สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นะครับผมมีเอสคิงเจอกับคู่แจ็คส์นะครับพรีฟับผมแพ้ตอนจบนะครับแล้วก็เป็นบับเบิลบอยของทัวร์นาเมนต์ก็คือผมได้ที่19นะครับเพย์เอาท์ที่18ในทัวร์นาเมนต์มีทั้งหมด139คนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นปกติของการเล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้วแล้วเจอกันอพิโซดหน้าครับสวัสดีครับ He's buying. All in. Good luck, Owen. Thank you Draws. Flip them. Again. And the bubble?